ค่ะเบนนะคะเบนหน้าซอยค่ะอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่หน้าซอยนะคะวันนี้ค่ะจะพาไปชมนะคะอันนี้เลยค่ะอันนี้นะคะจะเป็นส่วนประกอบของที่ร้านนะคะคือลูกค้าค่ะสามารถเลือกเองได้เลยนะคะก็จะให้ลูกค้าค่ะเลือกเส้นก่อนเส้นของเราจะมีทั้งหมด6เส้นมีเส้นเล็กเส้นหมี่บะหมี่มาม่าวุ้นเส้นนะคะแล้วก็เส้นใหญ่ค่ะพอลูกค้าเลือกเส้นเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะเราก็จะทำให้แล้วก็ในปริมาณหนึ่งตามนี้เลยนะคะพอทำเสร็จปุ๊บเนี้ยหนูก็จะให้ลูกค้าแล้วลูกค้าก็จะตักเองของที่ตักเองอะค่ะก็จะมีเนื้อไก่ขาไก่ค่ะเนื้อไก่ติดเอ็นไม้ปีกค่ะข้อเนื้อไก่ติดเอ็นค่ะข้อไก่ค่ะแล้วก็เป็นกึ่นค่ะเป็นเลือดตุ๋นค่ะสองอย่างนี้นะคะจะเป็นใช้เท้ากับมะระตุ๋นค่ะแล้วก็มีผัก3อย่างให้ลูกค้าได้เลือกเลยค่ะทั้งหมดเนี่ยนะก็คือเลือกเองได้หมดเลยค่ะไก่ประมาณนี้ได้ไหมคะเอาไหมคะ